การเมืองไทยร้อนนะมีเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบภายในอาทิตย์เดียวมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายพี่บวงไม่ได้ตามเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตพี่บิ๊กคือคือก่อนหน้าเนี้ยทุกครั้งที่ผมเปิด YouTube เข้าฟีด YouTube ไปเนี่ยแม่งจะมีข่าวเกี่ยวกับไทยเขมรอยู่ตลอดเวลาผมไม่เคยกดเข้าไปดูเลยนะอ่าแต่แม่งขึ้นตลอดตั้งแต่แบบว่าเริ่มปะทะกันจนแบบเริ่มซาแม่งขึ้นตลอดแต่พอวินาทีที่นายกอุ๊งอิ๊งพ้นรัฐมนตรีปุ๊บแม่งไม่มีข่าวไทยปะทะเขมรอีกเลยอ้าวความบังเอิญหรือเปล่าพี่บไม่วงเหมือนแบบอยู่ๆแม่งก็คือแบบว่าปองดองกันเลยงงความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะมันก็ดูมีหลายคนก็เรสประเด็นนี้ขึ้นมาผมคิดว่ามันก็ดูค่อนข้างชัดเจนนะพี่บวงสำหรับผมอะแต่ผมไม่รู้ว่าผมคิดผิดคิดถูกไงว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเรามองการเมืองเป็นภาพรวมๆอะภาพรวมการเมืองไทยนะคือเหตุการณ์วันนี้ที่มันเกิดขึ้นอีลุงตรงนังเนี่ยผมตื่นมาตอนประมาณบ่าย3วันนี้นะพี่บวงมีเหตุการณ์สำคัญเกิดไปประมาณ 3-4 เหตุการณ์ช็อตต่อช็อตแต่ว่าสำหรับน้องๆที่อาจจะไม่ได้ตามการเมืองนะอาจจะแบบว่าเริ่มงงแล้วว่ารูปการเป็นยังไงผมว่าพอเล่าเลยนะภาพมันจะค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเรื่องสุดท้ายมันเป็นเรื่องเดียวกันเหตุการณ์ณวันนี้เนี่ยเรามายืนอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าเป็นเหมือนทางสามแพร่งของการเมืองพี่บวงเป็นจุดหักจุดตัดแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแต่สำหรับผมมันเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าการเมืองไทยถ้าเกิดว่าบรรนำเดินแบบปกติแบบไม่มีอะไรเนี่ยก็หมายความว่าประชาชนยังไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปวางหมากของตัวเองแต่พอมันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสถานการณ์ที่มึงดีลข้างหลังไม่ได้เนี่ยมึงต้องมาดีลข้างหน้าเนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยสำหรับคนที่หมดหวังอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันเริ่มมีแบบเริ่มมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยว่าเฮ้ยหรือมันจะมีช่องทางอะไรที่มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ผมคิดว่าการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยภาพมันเริ่มมาจากตอนที่ลุงแมวเริ่มกลับมาที่เมืองไทยได้มันเริ่มจากตอนนั้นพี่บงกลับมาด้วยดีลปีศาจว่าเขาจะกลับเข้ามาที่การเมืองไทยแล้วจะเป็นเพลเยอร์หลักที่จะมาคานกับพรรคสีส้มอันนี้คือความตั้งใจเขาโดยที่คุณจะไม่โดนปัญหาอย่างอื่นเพียงแต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้เข้ามาแบบเรียกว่าซีโรล่าแบบหมอบแบบไม่หือไม่อือเขาก็เข้ามาในเกมคล้ายๆเหมือนที่ผมเคยเล่าไว้เมื่อหลาย EP ก่อนก็คือเป็นเหมือนโทรานาแมวอ่ะพี่บวงซีโรล่ากับบิ๊กบอสแต่ว่าในแก๊งเดียวกันเนี่ยก็วางหมากพยายามจะตีนู่นตีนี่อะไรไปเรื่อยอย่างที่เราเห็นก็คือเล่นกรณีของสวสีน้ำเงินนะก็เริ่มมีการไต่สวนดำเนินคดีไปกรณีคดีของเขากระโดงที่รู้สึกว่าคนที่เปิดน่าจะเป็นคุณชูวิทย์ก่อนที่แกจะป่วยแล้วก็ไปรักษาตัวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Entertainment Complex ที่จะกระทบกลุ่มสแกมเมอร์กลุ่มธุรกิจสีเทารอบๆประเทศไทย3เรื่องนี้ที่แกตัดสินใจเล่นแล้วมันเป็นภาพให้พอจะเริ่มเห็นได้ว่าในฐานะคนนอกเนี่ยเขาไม่ได้เดินเกมแบบปกติจะไปอยู่ฝั่งอนุรักษ์แบบเต็มตัวแต่ว่าเข้ามาเนี่ยก็มีการแบบว่าลดพลังอำนาจของคนที่เขาแค้นคนที่ส่งเขาไปอยู่ต่างประเทศมา10 กว่าปีจนมันเหมือนกับว่าลุงแมวได้เปรียบเยอะแล้วไปมาปุ๊บปุ้งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกก่อนคือนายกคนแรกนายกเศรษฐาเนี่ยถูกถอดถอนออกไปจากกรณีของความไม่ซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์อะไรสักนั้นก็คือเป็นคดีของการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เอาลูกสาวตัวเองขึ้นมาซึ่งน่าจะเป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายแล้วพี่บวงเพราะว่าหลายคนมีพูดถึงอีกไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นไพ่แฟรงก์เฟิร์ตแต่ว่าผมว่าไพ่นั้นอาจจะใช้ยากนิดนึงพี่บวงรู้จักไพ่แฟรงก์เฟิร์ตไพ่ไหนแฟรงก์เฟิร์ตพี่บวงรู้จักไพ่แฟรงก์เฟิร์ตเหรอไม่รู้จักก็คือพี่ชายแพทองธารก็คือคุณพามทองแท้ไพ่นี้เนี่ยผมว่าอยากจะใช้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สาวคนโตเนี่ยผมว่าไม่เข้ามายุ่งแล้วผมว่าพี่สาวคนโตนี่น่าจะฉลาดหลักแหลมที่สุดก็คือบริหารธุรกิจโอกาสในการจะเข้ามาในการเมืองนะผมว่าเกมการเมืองมันต้องสะอาดกว่านี้คือเหมือนกับว่าเคลียร์ไอ้พวกหมากกลของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ค่อนข้างชัดเจนมันถึงจะแบบตัวพี่สาวใหญ่อาจจะมีโอกาสมาเล่นไหมผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยากผมเห็นรูปภาพผมไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าเป็นแบบว่า
เขาให้สัมภาษณ์จริงหรือเปล่า แต่เป็นรูปของพี่ชายของนายกอุ๊งอิง อ่า บอกว่าผมพร้อมเล่นการเมืองตั้งแต่เกิดเป็นลูกของทักษิณแล้ว เชี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือแบบว่ามีใครมาแบบว่าทำภาพเองหรือเปล่าหรือว่าจริง ๆเขาเป็นคนพูดเองเลย ไม่เคยเห็นนะอาจจะปั่นหรือเปล่าพี่บวงอันเนี้ย อาจจะปั่นไม่แน่ อืม ถ้ามองกันแบบว่าภาพกว้างอ่ะ จริง ๆ ตัวพี่ชายอาจจะเหมาะกว่าคุณอุ๊งอิงด้วยซ้ำนะ ทำไมอะพี่บวง ก็ในมุมหนึ่งคือคุณอุ๊งอิงอาจจะมีความหือคุณพ่อไง คุณพ่อพูดอาจจะไม่ฟังบ้าง มีความเป็นปัจเจก แต่ว่าพี่ชายอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ฟังหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าพี่ชายเขาดื้อหรือเปล่าไง แต่ถ้าพี่ชายเขาไม่ดื้อมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่ดื้อก็เป็นประโยชน์ในการใช้งาน เพียงแต่ว่าไอ้เชี่ยภาพลักษณ์ส่วนตัวมันก็มีมูลค่าในระดับหนึ่งที่มึงจะเอามาใช้งานในพี่บวงถูกปะล่ะ คือพูดตามตรงผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงผมก็เคยเห็นแค่แบบว่าตอนเขาสัมภาษณ์ไอ้คลิปที่เป็นไวรัลอ่ะแล้วมันก็นานแล้วเอาถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเฉลียวฉลาดมีความรู้ แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่ามีปัญหาด้านอื่น แล้วเขาอาจจะแก้ปัญหาแล้วมันใครจะไปรู้ คือเราอาจจะแบบว่ามีมุมมองในตัวเขาด้านเดียวว่าเขาเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพอาจจะแค่เพราะเรื่องนั้น ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ผมว่า ผมพูดตามตรงเพราะ พอ ผมเป็นคนไม่ได้ตามผมไม่ได้ตามผมก็บอกไม่ได้ตาม คือเราอาจจะไม่รู้เบื้องหลัง แต่ผมว่าพอคุณทักษิณเขาตัดสินใจเลือกใช้อะมันก็ชัดเจนแล้วพี่บวงว่าใครมันใช้ได้ เข้าใจ นึกภาพออกไหมอืม ซึ่งผมคิดว่าคุณนุ๊กอินอาจจะมีภาพลบในอดีตที่น้อยกว่า อาจจะมีน้อยมากแล้วก็ดูมีความมุมานะตั้งใจเป็นนายก Gen Y แต่เป็นนายกมาได้ไม่ถึง1 ปีพี่บวงเพียงเวลาแค่11 เดือนนะอุ้งอิงก็สุดท้ายภายในอาทิตย์นี้วันที่29 เดือนสิงหาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสอยคุณอุ้งอิงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จากการเป็นนายกแล้วก็เขาเรียกว่ามีตราบาปเพราะถือว่าเป็นคนที่รับราชการแล้วก็คือมันไม่ได้โดนข้อเรื่องไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์แต่มันโดนเรื่องของการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงที่ผมเคยบอกไป2 ข้อแรกเขารอดตอนแรกที่นั่งฟังนะตอนนั้นพี่บวงนั่งเล่น POE อยู่ผมนั่งฟังศาลรัฐธรรมนูญเลยชี้แจงกองเชียร์เพื่อไทยนี่นะโอ้โหเฮกันล้านพี่บวงเพราะว่าตอนอ่านมาเรื่องแรกศาลบอกว่าไม่เข้าเขาคิดว่านายกได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแล้วแต่ว่าประเด็นที่2เนี่ยคือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอันร้ายแรงก็คือวิธีการพูดเจรจาหรือการโพสิชันตัวเองเนี่ยมันทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของผู้นำประเทศไทยซึ่งก็เป็นเหตุผลนี่แหละที่ทำให้คุณอุ๊งอิงจบไปหลายคนก็มาตั้งคำถามกับประเด็นนี้ว่าพอหมดตัวเล่นตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยชินวัตรหมดอำนาจทางการเมืองแล้วหรือไม่ซึ่งผมในมุมผมนะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงเท็จแค่ไหนแต่ผมคิดว่ายังไม่หมดหรอกเพียงแต่ว่ามันดรอปลงไปเยอะแน่นอนถ้ามึงนึกภาพว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะไม่มีตัวแทนของชินวัตรมาเป็นหัวหอกตัวนำแล้วเนี่ยผมคิดว่ายากมากพี่บวงที่จะได้มาเป็นพรรคอันดับ1เหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่แบบเชี่ยเลือกกี่ทีก็แบบปึ้ง300 กว่าอย่างเงี้ยนะมันยากไงนะแล้วในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยพอคุณอุ๊งอิงหลุดออกไปแล้วเนี่ยเราอยู่ในจุดที่ไปต่อไม่ได้พี่บวงรู้ไหมว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้มันติดเรื่องอะไรพอจะเข้าใจไหมเสียงมันไม่พอเหรอใช่ก็คือว่าชัดเจนมันแตกออกเป็น3ก๊กเหรอชัดเจนแล้วว่าน้ำเงินกับแดงเนี่ยเขาจับมือกันหลอกๆแต่จริงๆแล้วแม่งตีกันยับเลยแล้วก็มีการแทงกันข้างหลังแบบรุนแรงแบบที่ว่ามันคุยกันยากมันไม่ได้แบบว่าจับมือกันซะทีเดียวทีนี้จากที่เป็นรัฐบาลร่วมกันมีคะแนนแบบ300 กว่าเนี่ยพอแตกไป2 ก๊กเนี่ยก็เริ่มการดูดงูเห่าก็เลยมีการแบบว่าประกาศแล้วว่าใครอยู่ฝั่งใครสถานการณ์ปัจจุบันคือแดงเนี่ยมีประมาณ200 เสียงน้ำเงินเนี่ยมีประมาณ140 กว่าเสียงแล้วส้มก็มี140 กว่าเสียงเพราะฉะนั้นการที่แล้วมันต้องใช้เสียงเท่าไหร่มันถึงจะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมันจะต้องใช้เสียงเกิน1/10ก็คือจะต้องเกินประมาณ240 กว่าก็คือทั้งแดงและน้ำเงินเนี่ยมีไม่พอก่อนที่จะไปเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเนี่ยมึงต้องเอาข้อแรกก่อนคือมึงจะต้องมีการโหวตนายกที่เขากำลังจะเริ่มมีให้โหวตเนี่ยอาจจะเป็นศุกร์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยกำลังจะมีจัดเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วเพราะว่าประเทศมันไม่ควรจะไม่มีนายกนานซึ่งตอนนี้คุณภูมิธรรมก็คือของทางฝั่งแดงเนี่ยก็เป็นคนที่มารับหน้าที่เป็นนายกรักษาการก่อนซึ่งมันก็เกิดเกมการเมืองที่เรียกว่า
2 วันมานี้คือมึงไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นมึงได้แต่พอจะกางซีนาริโอแต่มึงไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงไงบางคนก็บอกว่าส้มกุมเกมแล้วแต่ผมอาจจะมองอีกแบบนึงผมมองว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยมันยังคงเป็นเกมที่ฝั่งแดงคุมอยู่เพียงแต่ว่าเขาคุมแบบเสียเปรียบมากพี่บวงเสียเปรียบมากเพราะว่าอยากจะเลือกนายกให้คนของตัวเองได้เพื่อไปทำงานต่อในเวลาอีกแบบปีกว่าๆ2 ปีที่เหลือเนี่ยเพราะว่าทั้งงานของฝ่ายตัวเองที่ทำเนี่ยในงานพาร์ทของฝั่งแดงเนี่ยผลงานมันก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องแจกเงินหมื่นหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยมันมีแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไงมันไม่แบบว่ากอบกู้ศักยภาพหรือแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ชัดเจนเพราะว่านี่ไงก็มึงก็ตีกันแต่เรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ทำอะไรยากใช่ไหมทีนี้พอมีเรื่องเชี่ยวฮุนเซนมาเปิดคลิปปุ๊บนายกอุ๊กอิงพลาดท่าโดนสอยแถมกระแสคลั่งชาติมันยังคึกเขิมรุนแรงทหารเดินสายพูดตามงานสัมมนาอะไรมันโอ้โหมันเป็นสถานการณ์ที่ว่าตอนแรกจากที่แดงเนี่ยเล่นงานทางกฎหมายกับทางน้ำเงินกำลังจะชนะอยู่แล้วนะทักษิณมีเรียกอนุทินมากอดคอแบบพวกเดียวกันพอเกิดเหตุการณ์ฮุนเซนเปิดคลิปปุ๊บภายในวันนั้นเลยภูมิใจไทยประกาศมาอยู่ฝ่ายค้านแยกมันก็ดูว่าถ้าเกิดว่าคนมันจะมองว่ามันเป็นกระบวนการเดียวกันหรือเป็นการฉกฉวยจังหวะทางการเมืองมันมองได้เว้ยกูคิดว่ามันไม่ใช่การใส่ร้ายแต่ว่ามันตั้งคำถามได้ว่าสิ่งที่ทักษิณทำมันไปเหยียบตีนฝั่งตรงข้ามเยอะแล้วฝั่งตรงข้ามก็แพ็ครวมกันแล้วก็สร้างปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อเอาคืนแล้วตอนนี้เนี่ยเลือกนายกไม่ได้นายกภูมิธรรมเนี่ยที่กำลังรักษาการอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่โด่งดังมากก็คือเหตุการณ์ที่ทั้งแดงและน้ำเงินเนี่ยจากที่เคยด่าส้มชิบหายก็เดินทางมาที่พรรคแล้วก็มาขอคะแนนเสียงให้โหวตตัวเองเป็นนายกพี่บงเห็นเหตุการณ์นี้ไหมเห็นพี่บงมองมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรส่วนประชาชนก็ไม่ได้ถูกเห็นหัวตั้งแต่แรกทีนี้เหตุการณ์มันก็คือว่าพรรคส้มก็หนักใจว่าจะเลือกใครดีระหว่างเพื่อนเก่าที่เคยหักหลังกับศัตรูทางการเมืองอย่างยาวนานอย่างเช่นพรรคน้ำเงินที่เราก็รู้กันอยู่ว่าพรรคน้ำเงินก็เป็นตัวแทนของอีลิทไทยส่งกันเนี่ยลงมาการเมืองแล้วก็ควบคุมอะไรอยู่ข้างหลังมากมายนะแล้วมันก็เกิดการถกเถียงกันว่ามันควรจะเลือกให้ใครไปทำหน้าที่ปฏิบัติภารกิจซึ่งในมุมผมก็มีเขียน Facebook ไปตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วว่าผมคิดว่าเราไม่ควรจะเลือกใครเลยเราควรจะแบบว่าปล่อยให้เขาไปจัดการกันเองหลายๆคนเขาก็แย้งมาไงว่าถ้าเราไม่เลือกใครเลยแล้วเราปล่อยให้มันติดลมหมายความว่าวันศุกร์นี้มีการโหวตนายกฝั่งเพื่อไทยเสนอชื่อคุณชัยเกษมเสียงโหวตมีแค่200ไม่ได้ฝั่งพรรคภูมิใจไทยเสนอชื่อคุณอนุทินมีเสียงโหวต140ไม่มีใครได้เป็นนายกงั้นมันก็เลือกชนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบอีกอาทิตย์2อาทิตย์มันก็ไม่ได้ผู้นำมันก็เหมือนก็ติดลมไงเราก็เลยค่อนข้างเห็นไปแล้วว่าคุณทักษิณเนี่ยน่าจะเจตนาที่จะดึงเอาลุงตู่กลับมาเพราะว่าแคนดิเดตของเขาที่เป็นคุณชัยเกษมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเนี่ยคุณตีกันมาจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าประชุมยังไม่ได้รับโทรศัพท์ยังไม่ได้รับการเรียกเข้าไปคุยหาอะไรเลยก็คือไม่ได้อยู่ในสายตาเลยมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าถ้าคุณทักษิณเอาเสียงจากส้มมาไม่ได้นายกคนกลางแม่งเข้ามาเสียบแทนแน่นอนแต่ผมส่วนตัวผมมองจะเข้ามายังไงหมายถึงวิธีการคือยังไงวิธีการคือว่าเขายังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่แต่ว่าถ้ามึงเป็นองคมนตรีเนี่ยมึงไม่สามารถมาเป็นถ้ามึงเป็นข้าราชการมึงมาเป็นนายกไม่ได้วิธีการก็คือว่าเขาต้องลาออกจากการเป็นองคมนตรีแล้วมารับตำแหน่งนายกเหมือนคล้ายๆเฉพาะการแต่ว่าก็เป็นนายกปกติแหละดำเนินงานไปอีก2 ปีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วถ้าเขาเป็นถ้าลุงตู่มาเป็นนายกแล้วคนอื่นจะโหวตลุงตู่เหรอคือเสียงมันจะผ่านเหรอเสียงผ่านเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องให้เสียงผ่านอยู่ดีลุงตู่ยังได้รับการสนับสนุนจากทั้งแดงและน้ำเงินในเวลาเดียวกันเขาเป็นคนกลางที่พอจะแบบว่าเข้ามาอยู่ในสถานการณ์นั้นซึ่งกลัวมองว่าลุงตู่เขาเข้ามาแบบนี้มันไม่ได้เข้ามาแบบใช้กำลังทหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เต็มที่มันก็ปี2 ปีแล้ว
เขาจะทำอะไรได้ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยมันยังดูดีกว่าที่จะให้ทางภูมิใจไทยเป็นไปเลยแล้วใช้อำนาจตัวเองในการไปแก้ปัญหาคดีอะไรอย่างนี้ไหมเนี่ยมันดูเป็นข้อคอรหาที่มันไม่น่าจะปล่อยให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดลุงตู่อาจจะเราก็ไม่รู้ไงก็อาจจะปล่อยให้เกิดขึ้นไหมอันนี้ก็ไม่แน่เพียงแต่ว่า เอาแล้วเงื่อนไขของส้มอ่ะผมเห็นส้มบอกว่าเงื่อนไขเราก็ง่ายๆถ้าอยากให้เราก็สัญญาว่าจะยุบสภาใน4 เดือนมี3 อันคือยุบสภาใน4 เดือนจัดตั้งทำสสลมั้งหรือว่าประชามติเพื่อให้มีการทำรัฐธรรมนูญอันใหม่แล้วก็อันที่3คือเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลให้แต่เสียงอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้ตื่นมาเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น3 อย่าง4 อย่างพี่บวงเหตุการณ์แรกคือตื่นมาปุ๊บหัวหน้าพรรคประชาชนสีส้มไปเซ็นลงนามกับภูมิใจไทยว่าเขาจะให้เสียงในการโหวตนายกแต่เพิ่มเงื่อนไขข้อที่4มามั้งก็คือว่าถ้าคุณพยายามจะดูดสสจากฝั่งแดงมาเพื่อไม่ทำตามเงื่อนไข3 อันแรกเนี่ยเขาจะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีคือผมสงสัยว่าไอ้พวก MOU ไอ้หาเซ็นกันน่ะมันเซ็นแล้วมันไปใช้งานได้จริงเหรอมันใช้งานในแค่เป็นทางสัญญาใจพี่โบ่งแต่ว่ามันไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมายอะไรนึกภาพออกไหมอ้าวก็สุดท้ายถ้าเซ็นไม่เซ็นมันก็หักหลังได้อยู่ดีป่ะถ้างั้นน่ะมันก็ใช่เพียงแต่ว่าในมุมหนึ่งก็คือเพื่อแบร์ให้กับสาธารณชนเห็นว่าใครที่ไม่รักษาคำพูดมันอาจจะเป็นการ discredit เล็กๆน้อยๆได้อย่างนี้มันก็แค่เสียกระดาษเดียวว่ะใช่กูมองอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากหลายๆพรรคการเมืองแล้วเราเห็นว่าเขาไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ถ้าเกิดเขาจะหาเหตุผลเขาก็หาอะไรมาอ้างได้มันก็ทำได้หมดอยู่ดีนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นหลายคนไม่เห็นด้วยที่ส้มตัดสินใจทำแบบนี้นะไปโหวตนายกให้อนุทินเพราะมองว่ามันอาจจะทำให้สูญเสียคะแนนนิยมแต่ผมว่าในมุมผมนะผมคิดว่าส้มตัดสินใจแบบนี้ไม่เสียคะแนนนิยมเท่าไหร่แต่จะเสียถ้าโดนหักหลังแล้วตัวเองไม่สามารถแก้เกมได้กูว่าอันนี้เสียเลยก็โดนมาแล้วไม่ใช่เหรอโดนจากแดงมาแล้วไงแต่ว่าจากน้ำเงินยังไม่เคยแต่กูว่าคือสำหรับผมเนี่ยการทำแบบเนี้ยแม่งเหมือนแบบว่ามันทำให้สังคมมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนเถตรงนะแต่ว่าไม่มีศักยภาพไม่มีชั้นเชิงทางการเมืองคือเป็นคนซื่อๆแต่ว่าตามคนไม่ทันอ่ะเฮ้ยซื่อยังไงเป็นแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนดีแต่ว่าใครจะอยากโหวตเข้าไปทำงานวะซื่อยังไงก็แบบก็ไปเซ็น MOU กับเขาทั้งที่แบบว่าโดนหักหลังมาแล้วอ่ะแบบมันมีรอยแผลมาแล้วอ่ะมันแบบว่ามันคือพี่บวงมองว่าถ้าเกิดว่าพี่บวงเป็นส้มสมมติพี่บวงเป็นส้มเนี่ยพี่บวงจะตัดสินใจทาง3 แพร่งนี้ยังไงพี่บวงตัดสินใจเหมือนผมไหมว่าเราปล่อยให้เขาไปพูดคุยกันเองแล้วเราไม่เข้าไปยุ่งไม่โหวตนายกให้ใครหรือพี่บวงมีทางออกที่ดีกว่านี้คือผมคิดว่าเงื่อนไขนี้มันเป็นเงื่อนไขที่แบบว่ารู้ว่าจะโดนถ้ามันไม่มีไพ่ใบอื่นเอาไว้อีกอ่ะมันก็คือมันไม่รู้จะทำอะไรซึ่งถามผมอ่ะผมรู้ไหมผมก็ตอบว่าผมไม่รู้ถ้าคุณบอกว่าผมไม่รู้แล้วผมโง่แล้วงี้ถ้าส้มไม่รู้ส้มเป็นอะไรถูกป่ะถ้าคุณถามผมไม่รู้อยู่แล้วผมไม่ใช่นักการเมืองอ่ะแต่ถ้าไปถามส้มแล้วส้มไม่รู้อ่ะสิ่งที่ผมพูดมันผิดไหมล่ะถ้าเกิดว่าดำเนินไป4 เดือนแล้วสุดท้ายภูมิใจไทยไม่ทำตามสัญญาแล้วส้มก็คือสมมติว่าจะโหวตไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่สุดท้ายคะแนนตัวเองไม่ถึงคะแนนเขาเยอะกว่าโหวตเขาไม่ล้มเนี่ยผมก็มองว่าส้มก็เสียพี่บวงงานเนี้ยถูกปะล่ะอันนี้มองตรงกันไหมก็เรียกว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เหตุการณ์ที่1คืออยู่ดีส้มก็ตัดสินใจไปเซ็นโหวตให้กับอนุทินพอเซ็นโหวตปุ๊บพรรคเพื่อไทยจากที่ไม่กล้ายุบสภาพี่บวงยื่นยุบสภาทูล9ไปเลยทันทีต่อเนื่องพี่บวงเห็นครับผมเห็นแล้วไม่ใช่แค่นั้นพี่บวงภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นมาเอกสารยื่นยุบพรรคโดนตีตกจากข้างบนลงมาบอกว่าทำไม่ได้นี่ไงมันก็เลยแบบไอ้เชี่ยมันวันเดียวมันวุ่นวายแล้วไม่ใช่แค่นั้นตอนนี้นายกรักษาการภูมิธรรมโดนฟ้องแล้วนะมีทางภูมิใจไทยส่งตัวแทนไปฟ้อง157ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ชอบโดน112แบบว่าทำให้ข้างบนเขาแบบ
อาจจะแปดเปื้อนเสื่อมเสียอะไรวะเนี่ยเฮียเละเทะไปหมด ภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อย ภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วจากไม่ใช่แค่คลิปคุณเซนที่ล้มคุณพรีอุงอิงเราได้ แต่ว่า กระแสข้างชาติที่ปั่นกับเฮียพวกอินฟูพวกดาราไทยเนี่ยมันก็จะได้อานิสงส์ในการที่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องมีเลือกตั้งกันจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นฐานหลักๆในการที่เขาจะ เพราะว่าถ้าเพื่อไทยมันแตกรังแล้วมันจะไปไหนได้มันก็ไม่มาน้ำเงินมันก็มาส้มถูกปะล่ะเขาก็ต้องฉกฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้คะแนนในการเลือกตั้งของเขาเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่าเขาต้องชนะส้มเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมการเมืองก็คือว่าแดงเนี่ยฝ่อไปแล้วสิ่งที่ชนชั้นนำไม่ต้องการมากที่สุดก็คือส้มมึงห้ามได้เสียงแบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกิน250ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าเขารู้ว่าส้มมึงจะได้เกิน250นะเผลอๆกูว่าเราไม่ได้เลือกตั้งพี่บงก็คือเรียกว่าในมุมของส้มเนี่ยส้มก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่ามันก็ไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแต่ว่าก็คือซ้ายเฮี้ยขวาเฮี้ยกว่าอะไรอย่างงี้มันก็ต้องเลือกแค่ทางที่เฮี้ยแบบนั้นใช่คือกูก็พยายามจะคิดว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้นะทำไมถึงไม่ดึงเชงไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่เราทราบก็คือว่าวันที่9เดือน9เนี่ยคือเป็นวันที่คดีชั้น14ของคุณทักษิณจะตัดสินแล้วมันเป็นหนึ่งในคดีที่คุณทักษิณโดนบีบกระโปรงเอาไว้ผมมองว่าถ้าส้มไม่รีบออกตัวนะแล้วดึงเชงให้มันแบบว่าโหวตล่มไปจนเลยวันที่9แล้วนะวันนั้นมันอาจจะแบบว่าคุณทักษิณมีไพ่อะไรแบบซ่อนไว้ในตัวอีกสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะพอเพิ่มการคานอำนาจได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้เพียงแต่ว่าในเมื่อเขาตัดสินใจเลือกแบบนี้แล้วก็คือเหตุผลก็คือว่าเราต้องการยุบสภาให้เร็วเพื่อที่จะได้ฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงและไปกันต่อซึ่งผมว่ามันก็เป็นเหตุผลที่มันพูดกับทุกคนแล้วมันก็ดูตรงไปตรงมาเดียดูชัดเจนดูแบบอยู่บนหลักการอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่หลายคนเคลือบแคลงสงสัยแล้วว่าคุณโหวตให้เขาไปแล้วเขาจะเอาอำนาจตัวเองไปใช้ในการเคลียร์คดีตัวเองไหมแล้วเขาจะดูดสสจากอีกฝั่งหนึ่งจนมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นแล้วสุดท้ายเปลี่ยนใจไม่ยุบสภาไหมไอ้เชี่ยอะไรมันจะไปการันตีได้วะคือเหตุผลเดียวที่ส้มให้ก็คือที่เลือกสีน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินมีคะแนนน้อยกว่าถ้าสีน้ำเงินจะดูดมาเนี่ยมึงต้องดูดมา100เลยนะมึงถึงจะมีความแข็งแรงเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นเหมือนรัฐบาลเสียงข้างน้อยไงพี่หมูนึกภาพออกไหมตัวเองมีแค่140แต่ถ้าเกิดว่ามึงจะรันจบ2ปีได้อะมึงต้องมีแบบ250อะพี่บวงมันโอกาสมันยากมากที่น้ำเงินจะได้เว้นเสียแต่ว่าลุงแมวโดนบีบกระโปงแล้วสุดท้ายแล้วเสียงแดงมาโถมด้วยซึ่งมันถามว่ามันเป็นไปแบบว่าไม่ได้เลยไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นไงพี่บวงนึกภาพออกไหมมันก็เลยเป็นเกมการเมืองที่คนที่เหนื่อยที่สุดในตอนนี้น่าจะเป็นสีแดงเพราะว่าตัวละครเพลเยอร์ตัวเองที่เหลืออยู่สุดท้ายเนี่ยก็โดนสอยโล่งไปแล้วหนทางเดียวที่คุณภูมิธรรมมีคือยื่นยุบสภาเนี่ยไอ้เชี่ยไม่ต้องใช้เวลาถึง1 วันนะโดนตีตกมาทันทีเลยพี่บวงแบบปึ๊กรวดเร็วชัดเจนแล้วมันจะไปทำอะไรได้ตอนนี้มันเหลืออะไรอ่ะมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเราต้องเดินไปในสายที่ว่าเราจะต้องมีนายกที่ชื่อว่าอนุทินชาญวิรากูลเป็นนายกชั่วคราวระยะสั้นแล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าเขาจะออเนอร์สิ่งที่เขาสัญญาเอาไว้หรือไม่ผมไม่รู้หรอกว่าถูกหรือเปล่าอ่ะผมไม่มีความรู้อะไรมากไงแต่ว่าถ้าผมฟังแล้วผมสรุปเนี่ยผมรู้สึกว่าพูดตามตรงนะผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าน้ำเงินเขาได้เสียงจากส้มอ่ะเขาไม่น่าจะหักหลังส้มเพราะว่าทุกอย่างเขาวางไว้แล้วต่อให้ไม่หักหลังอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเดินไปตามเกมของเขาที่เขาวางไว้ไม่จำเป็นต้องความรู้สึกผมใช่มันไม่มีความจำเป็นแล้วคือเหมือนว่าถ้าเขาแบบว่าทำทุกอย่างตามที่ตกลงกันกับส้มไว้เนี่ยคือส้มก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีในมุมผมนะที่เขาวางผมก็ไม่รู้หรอกใครไม่รู้อนาคตวะเป็นไปได้นะพี่บุ๋มก็คือว่าใช้เวลาใน4 เดือนตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วยังไงตัวเองก็มีกระแสคลั่งชาติอยู่แล้วก็คือพร้อมที่จะไปวัดกันในสนามเลือกตั้งเลยตอนนี้เพราะว่าคือผมมานั่งคิดนะคือถ้าสมมุติว่าน้ำเงินหักหลังส้มอ่ะมันจะกลายเป็นว่าน้ำเงินเสียส้มได้ถูกป่ะใช่หรืออาจจะน้ำเงินเสียส้มเสีย
มันก็คือยังไงน้ำเงินมันก็เสีย แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำเงินไม่หักหลังส้มทำทุกอย่างตามหมด แล้วไปวัดกันที่การเลือกตั้งเนี่ย ก็อาจจะไปตุกติกที่การเลือกตั้ง แล้วคนก็ไม่ได้ด่าน้ำเงินไงคนก็ด่าคนกลางไงว่าแบบเฮ้ยมึงเลือกตั้งมันมีการตุกติกทำไมมึงไม่ทำนู่นทำนี่วะกลายเป็นว่าน้ำเงินก็ลอยลำแล้วก็ชนะ ไม่จำเป็น ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องใช้รัฐประหาร แต่ว่าใช้นิติสงครามหรือใช้เทคนิคกกตที่อะไรเงี้ยที่เขาเคยใช้มา ใช่ แล้วก็ชนะเลือกตั้ง ที่เขาใช้กันประจำอยู่แล้วอะมันก็ออกมาในรูปแบบที่มันก็ได้ตามที่เขาต้องการไหมมีความเป็นไปได้ปะ ผมว่ามีความเป็นไปได้ว่าทุกๆอย่างมันเป็นหมากกลเป็นแผนที่เขาวางไว้มาอย่างยาวนาน ทางเดียวที่มันจะพลิกเกมได้ก็คือเหมือนกับที่ผมเคยพูดไปแต่แรกพี่บุ๋มคือ แดงกับส้มไม่ต้องรวมกัน ถ้ามึงจะชนะน้ำเงิน มันเป็นทางเดียว ถ้าแดงกับส้มรวมกันได้ เสียงในสภามันจะเยอะแบบท่วมท้น นั่นก็เป็นโจทย์ที่เขาจะต้องแก้ให้ได้ว่าเขาจะคุมสีแดงไว้ได้ยังไง นั่นแค่นั้น ไม่น่ารวมกันได้หรอก รวมกันไม่ได้นะพี่บุ๋ม มันน่าจะมีเงื่อนไขที่ทำให้รวมกันไม่ได้อยู่อะ ก็ดิวปีศาจไงมันก็ให้มึงรวมไม่ได้ไงนั่นคือประเด็น ใช่ เพราะว่ามันก็มีการพูดคุยกับทั้งน้ำเงินและแดงในกรณีของโหวตนายกเนี่ย แต่มันค่อนข้างชัดเจนว่าแดงเขาทำตามเงื่อนไขที่ส้มร้องขอไม่ได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะคนที่มันทำตามเงื่อนไขนี้ได้มันควรจะเป็นแดงมากกว่าน้ำเงินไงตามแบบว่ากลุ่มทางการเมืองอ่ะเพียงแต่ว่าพอมึงมีดิวปีศาจมันก็ล็อกละก็คือมึงก็ทำอะไรไม่ได้ก็จบ ผมคิดว่ามันยังพอมีความเซลล์ลุ้นๆก็คือถ้ามันมีเลือกตั้งเนี่ยคะแนนเลือกตั้งเนี่ยเป็นตัวจุดวัดเรื่องอื่นผมว่ามันค่อนข้างเซตเทิลแล้วเราเห็นกันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเกมหลังจากล้มอุงอิงเนี่ยจากที่อีลีทชนชั้นนำต้องการจะใช้คุณทักษิณในการสู้กับกระแสของส้มในยุคพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าไม่เวิร์กเอาลูกสาวคนนี้มาไม่เวิร์กเพอร์ฟอร์แมนซ์ของคุณอุงอิงเนี่ยมันไม่ได้ แล้วยังไปตีข้างในอีก มันก็เนี่ยก็ดึงอำนาจตัวเองกลับ แล้วก็ปั้นตัวใหม่ขึ้นมาก็คือ อนุทินชาญวิรากูลมาเป็นตัวละครใหม่ที่มาทดแทน แล้วก็คุณทักษิณจะดิ้นสู้หรือไม่สู้ก็เรื่องของเขา แต่เขาอาจจะประเมินแล้วว่ามึงไปต่อไม่ได้ละมันก็กลับมาเรื่องเดิม ก็คือส้มก็ต้องมาตีกับน้ำเงิน อันนี้ก็คือเป็นฉากการเมืองณปัจจุบันตอนนี้ มองเหมือนกันไหมประมาณนี้